มินสิมาตอบคำถามเริ่มเอาใจใส่เนาะในคอมเมนต์ต่างๆซึ่งจะปล่อยผ่านไปบ่ได้บ่ว่าสิเป็นมนุษย์ทำรุ่นสืบทอดหรือรุ่นใดก็ตามเนาะรุ่นกลางรุ่นอายุ1,000 ปีก็ตามเนาะต้องปล่อยผ่านบ่ได้ถึงมันว่าสิมีเนาะหลายท่านเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่าอย่าไปให้ค่าอย่าไปสนใจกับคนพวกนี้แต่ปล่อยผ่านบ่ได้เนาะเป็นสิ่งที่คนเล่าต้องเข้าใจใหม่ต้องเรียนรู้ศึกษาใหม่กับสวัสดีครับ FC ทั้งฟังไทยและก็สบายดีพี่น้องเราทุกท่านเนาะขณะนั้นวันนี้พบกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมในช่องวันทิงทูนูดีว่า1เรื่องต้องรู้เนาะคอมเมนต์เนาะที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นี่แอดมินก็สิมาตอบเนาะก็คือแอดมินก็สิมาตอบเพื่อว่าให้คนเล่าเนาะที่คิดแบบนี้เนาะแอดมินรู้สึกว่ามันมีหลายเด้เข้ามาคอมเมนต์หลายแต่แอดมินบ่ได้ตอบเนาะเพราะว่าบางครั้งก็คิดอยู่ว่าอย่ามาให้ค่าอย่ามาให้ความสนใจเพราะว่าความคิดเนี่ยมันเป็นความคิดที่บ่ได้มีประโยชน์สำหรับเฮาอันนี้จริงอันนี้ตามหลักการอย่าไปให้ค่าอย่าไปสนใจกับคนที่คิดต่างบ่คือเฮาแต่ว่าสำหรับคนลาวแล้วบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแอดมินเห็นหลายดังนั้นเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาสิมาตอบเลยเนาะ Facebook ที่มีชื่อว่าลาวฟรีดอมคนนี้นี่ได้มาคอมเมนต์เนาะประเทศที่รวยที่สุดยังมีคนที่ทุกข์ที่สุดประเทศที่ทุกข์ที่สุดยังมีคนที่รวยที่สุดนอกจากมึงสิบ่มีปัญญาหาแดกจึงโทษแต่รัฐบาลเนาะนู่นนี่นั่นโอเคในสิ่งที่แอดมินได้เว้าไปมีหยังเรื่องค่าน้ำค่าไฟแพงเนาะประเทศนี่มีหนี้มีสินย้อนมีการคอร์รัปชันต่อราชบังหลวงจนบ่มีเงินมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองการนำท้องถิ่นเนี่ยพยายามเนาะโกงบ่เอาเงินเข้าระบบแล้วก็เฮ็ดให้บ่มีเงินมาบริหารมาสร้างถนนหนทางอันนี้คือปัญหาที่แอดมินบอกกันแต่ว่าคนนี่มาคอมเมนต์แนวนี้มีลักษณะว่าให้เฮายอมรับในเรื่องแบบนี้แล้วก็เป็นการสนับสนุนพร้อมเนาะคอมเมนต์แบบนี้เป็นการสนับสนุนให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปให้มีการโกงให้มีการเสาราชบังหลวงให้มีการบ่เอาเงินบ่เข้ารัฐให้ถนนหนทางเป็นแบบนี้แม่นหรือบ่แม่นความรู้สึกอาจบ่แม่นแต่ว่าในการพิมพ์ออกมามันแม่นได้พี่น้องเนาะหรือว่าอาจสิมาพิมพ์เพื่ออยากชนะบ่พี่น้องประเทศที่มีคนรวยที่สุดก็ยังมีคนจนที่สุดนั่นคือประเทศอื่นเขามีวิธีแก้ไขของเขามีวิธีแก้ไขเช่นว่าเขามีสวัสดิการแห่งรัฐเนาะมีการรักษาฟรีรายได้น้อยไปรับเอาเนาะสวัสดิการที่เขาให้เนาะอันนี้คือเขาดูแลจนกว่าเจ้าสิมีรายได้ที่เพียงพอแล้วเขาจังบ่ให้เขาสิเอาไปให้คนอื่นต่อเนาะแล้วก็เขามีการเอาอกเอาใจใส่ต่อถนนหนทางอีหยังอันนี้คือความเอาอกเอาใจใส่เนาะให้กับประชาชนในสายบ้านเมืองของเขาโอเคมีคือกันคนทุกข์คือกันคนจนมีคือกันแต่การจัดการแตกต่างกันเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างคืออยู่มองนี้มีความทุกข์คือกันแต่จัดการแตกต่างกันการเบิ่งแย่งรู้แลแตกต่างกันแมนหรือบ่แมนแมนบ่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องมาพากันมาคัดขวางหรอกบ่ต้องพากันมาสนับสนุนให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะประเทศอื่นบ้านอื่นก็เรื่องของคนอื่นอันนี้ลาวต้องจัดการโดยคนลาววิพากษ์วิจารณ์เนาะกดดันผลักดันด้วยคนลาวความสามารถการเรียนรู้สูงแล้วจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศพุ่นมึงสมมาบุรีย่ำยีคนที่เขาพอใจอยู่หาสแตกหยังย่ำยีมองได้วะพี่น้องแอดมินมาย่ำยีมองได้วะแอดมินเว้าเรื่องคนที่มาสอโกงมาสอราชบังหลวงมันย่ำยีมองได้นี่บอกคนลาวยังบ่รู้จักการเฮียงห้องเนาะสิทธิผลประโยชน์ของคนลาวบ่อยากให้เฮียงห้องอยากให้คนลาวนี่ถือกฎขี่แบบนี้คือมันเราบ่ได้กดขี่ทางตรงเอาปืนมาจี้แต่ว่ามันเป็นการกดขี่ไปในระบบโดยตรงเลยปัญญาพวกสูอยากเปรียบระบบนั้นระบบนี้ก็ได้แค่นี้ไปนอกแล้วก็เว้ากะประจานขั้นหักเล่าแท้ก็บอกญาติพี่น้องตั้งใจเฮียนเฮ็ดเวียกให้เก่งได้เงินได้หลายอยากมีหยังก็สร้างเอาเป็นอาณาจักรของสูเฮ็ดคือไสนาทาวหันก็ได้อันนั้นเขาจึงว่าคนมีปัญญาเขามีเงินมีความสามารถจึงสามารถสร้างไสนาทาวได้เฮียนเก่งๆว่าซั่นจังสิได้ไต่เต้าหยังประมาณนี้จังสิได้เจริญจังสิได้หั่งมีเนาะแอดมินก็เห็นคนเฮียนเก่งๆเนาะระดับสร้างคู่เนาะขายให้ขายหน้าแล้วก็บ่ได้บรรจุแต่ว่าคนๆนี่เห็นหรือบ่อันนี้ก็บ่หรือเห็นอาจสิมาเว้าคอมเมนต์เพื่ออยากชนะก็บ่ฮู้เนาะคนที่เขาเสียให้เสียหน้าเสียหัวเสียสวนเนาะเพื่ออยากบรรจุเป็นรัฐกรก็บ่อึดบางคนบรรจุแล้วก็ได้เงินเดือนหน่อยอยู่บ่ได้ออกมาไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศหลายไปอยู่เกาหลีไปอยู่
ประเทศอื่นๆน่ะที่มีค่าแห้งหลายๆเนี่ยเป็นทหารบ่พอปี2 ปีก็ออกบางคนเนาะเสียค่าจ้างอยากได้ยศตำแหน่งเป็นเงิน 4-50,000 บาทเป็นแสนบาทก็มีแล้วเงินเดือนบ่พอใช้ก็ต้องออกมาสิเอาส่ำใดสิเอาเก่งส่ำใดมีบอกว่าเฮียนเก่งแล้วสามารถที่จะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงโดยที่บ่แม่นสายเลือดการนำมีบ่ไปเบิ่งนามสกุลแต่ละคนมีแต่ระดับดังๆทั้งนั้นมันมีบ่ถามคืนมีบ่บ่มีแม่นบ่แหละนั่นแหละคือความเหลื่อมล้ำของสังคมทางสังคมเพราะฉะนั้นแล้วแอดมินมาเว้านี่เรื่องความเหลื่อมล้ำต่างๆนี่ก็ต้องควรเข้าใจเนาะคนเฮามีสิทธิ์เท่าเทียมเนาะการกดขี่ด้วยสิทธิ์อำนาจทางการเมืองมันเป็นการกดขี่เนาะโดยที่คนลาวนี่ต้องได้รับภาระจำยอมไปในตัวเลยเว้าออกมาก็ถูกจับจะต้องถูกดำเนินคดีนี่คือเอิ้นว่าการกดขี่ถึงมันว่าบ่ได้เอาปืนมาไล่จี้คนเนาะมาเล็งใส่คนแต่ว่าถ้าคนใดโผล่หัวออกมาคนนั้นถูกดำเนินคดีนี่คือการกดขี่ในการปากเว้าเฮ็ดให้ประเทศบ่เจริญเฮ็ดให้ประเทศบ่พัฒนาเนาะความคิดแตกต่างความคิดที่คนลาวเนาะต้องได้รับสิทธิผลประโยชน์บ่ว่าสิเป็นทางถนนหนทางหยังก็แล้วแต่คนลาวก็ต้องได้รับเพราะว่าคนลาวเสียภาษีให้รัฐบาลทุกๆปีเนาะถนนหนทางก็ต้องได้ใช้ดีๆเพราะว่าเสียภาษีไปแล้วภาษีหลายอย่างเนาะตามที่แอดมินได้เว้าไปเนาะโอเคนี่ก็คือสิ่งที่คนลาวเบิ่งแล้วนี่ยังอีกไกลเนาะทางด้านความคิดดังนั้นแล้วเนี่ยแอดมินบ่แปลกว่าประเทศลาวเนี่ยมี IQ ต่ำที่สุดในอาเซียนเนาะจาก10ประเทศเป็นอันดับที่8เนาะจังได๋จังว่าต่ำที่สุดเนาะเพราะว่ายังมีอีก2ประเทศที่ต่ำกว่าลาวสิมีบรูไนกับติมอร์เลสเตแต่ว่าเฮาบ่ต้องไปเปรียบเพราะว่าเขาเป็นประเทศน้องใหม่ประเทศที่เขาแยกออกมาใหม่บ่พอ20-30 ปีเพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิถือว่าลาวเนี่ยที่มีเอกราชที่เหนือ2ประเทศนี้เฮาสิคิดว่าประเทศลาวนี่ต่ำที่สุดแล้วก็ในอันดับโลกก็เป็นอันดับ103ของโลกจากสถิติ120เนาะที่อยู่ในรายชื่อเนาะก็คือ103จาก120น่ะได้อันดับ103มันแม่นบ่พี่น้องคอมเมนต์ด้วยความสะใจด้วยความมั่นในวาทศิลป์ที่คอมเมนต์ลงไปเนาะซึ่งมันบ่งบอกถึงความรู้ความรักสติทางอารมณ์ทางความรู้สึกที่ควบคุมบ่ได้มันสะท้อนถึงว่าการศึกษามาจังได๋เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะสำนวนลาวเพิ่นว่าภาษาบอกศาสตร์มารยาทบอกตระกูลถ้าเป็นภาษาไทยเขาสิว่าภาษาสอชาติมารยาทสอตระกูลเนาะก็คล้ายๆกันคนลาวก็ภาษาบอกศาสตร์มารยาทบอกตระกูลเนาะการที่แสดงออกมาทางด้านอารมณ์ความรู้สึกเนาะมันบ่งบอกว่ามาจากตระกูลใดชาติใดการศึกษาระดับใดเนาะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วภายใต้การนำของทัศนคติการปกครองแบบนี้มันก็ต้องมาแนวนี้เนาะไปเห็นต่างเป็นปรปักษ์เป็นศัตรูเนาะเจ้าต้องเชื่อฟังข่อยเจ้าบ่เชื่อฟังเจ้าอยู่กับโลกกับข่อยบ่ได้ต้องมีการตามล่าตามพานเนาะก็ตามล่าตามพานบ่ได้ก็นี่แหละมาจังซี่ล่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ขอขอบใจขอบุญขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่เก็บเข้ามาติดตามฟังรับชมหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป EP ต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีบาย